ตรงนี่จ้างหมาปอกมะพร้าวเป็นไงนี่เป็นไงแล้วถึงอีหมูดำเนี่ยจ้างหมาปอกมะพร้าวเนี่ยปากกว้างแค่ไหนอะนี่นะเป็นไงเอาเงินมาแบ่งให้ลูกบ้างนะนี่